มาจ้าวันนี้ครัวบันนี้จะชวนมาทำยำรสเผ็ดเด็ดเหมือนคนทำน้ำตาลเคี่ยวนะคะข้นๆหอมๆหวานมากหวานน้อยใส่เลยจ้าวันนี้ใส่2นะทำเยอะนิดนึงน้ำปลาจ้า1ทัพพีน้ำกระเทียมดอง1ทัพพีจ้ามะนาว2ลูกจ้าพริกได้มากอย่างปังอย่างแซ่บจะสาดลงไปเลยจ้ะลวกกุ้งลวกหมึกนะจ๊ะ